วันนี้นะทุกคนเราก็อยากจะแบบเปลี่ยนสีผมของเราเนี่ยให้มันออกแบบอมเขียวๆอีกแล้วอะทุกคนแบบว่าเบื่อสีแบบทองอะไรเงี้ยเราแบบว่ามันน่าเบื่อเราอยากจะได้แบบสีที่แบบไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราก็ดูจากอุปกรณ์ในบ้านเราเนี่ยก็สีที่พอจะทำได้เนี่ยก็จะเป็นสีประมาณแบบออกแบบอมเขียวๆนะทุกคนแต่ว่าวันนี้เนี่ยทุกคนเราจะมาใช้สูตรใหม่ทุกคนซึ่งสูตรนี้เนี่ยเราก็ไม่เคยลองมาก่อนเหมือนกันนะวันนี้พระเอกของเรานะก็คือเบอร์ลิน่าเบอร์ A31นะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูนะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะชื่อภาษาอังกฤษของมันคือบอลเกรย์กรีนคัลเลอร์เราคิดว่ามันน่าจะออกมาในทางที่สว่างนะทุกคนแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราอยากจะให้สีผมของเราอะมันมีความดรอปลงไปมันมีความแบบให้มันเข้มลงนิดนึงนะเพราะว่าตอนเนี้ยผมเราอะสีมันค่อนข้างจะแบบสว่างออกไปทางสว่างเลยอะเราอยากจะให้สีมันเข้มขึ้นนิดนึงนะทุกคนแล้วก็จะผสมตัวเบอร์ลิน่า A41 เข้าไปด้วยนะทุกคนเป็นแม่สีน้ำเงินนะทุกคนตัวนี้เนี่ยถ้าไปผสมกับสีอะไรเนี่ยมันจะทำให้สีนั้นนะมีความเข้มขึ้นนะแล้วก็ออกไปทางโทนเขียวมากขึ้นแต่ว่าตัวนี้เราจะใช้แค่แบบน้อยนิดนึงนะทุกคนไม่เยอะมากนะใช้แค่แบบนิดเดียวเองเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะทุกคนว่าใช้ออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับเบอร์ลิน่าเบอร์ A31 ที่ผสมกับเบอร์ A41 นิดหน่อยนะทุกคนขอผสมนิดนึงนะแต่ว่าในกรณีที่ตุยนะทุกคนถ้าสมมติว่าสีมันออกมาไม่สวยเนี่ยเราก็จะมีตัวเลือกสำรองนะทุกคนก็จะเป็นตัว Treatment Top Secret สีฟ้าเนี่ยลงทับอีกรอบนึงนะทุกคนถ้ามันไม่เวิร์กนะแต่ตัวนี้เราทำรีวิวไปแล้วนะทุกคนว่าใช้ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะไปดูกันได้นะทุกคนแล้วก็อุปกรณ์อย่างชิ้นอื่นๆก็จะเป็นพวกถ้วยแล้วก็แปรงนะทุกคนถุงมือก็มีแค่นี้แหละทุกคนอุปกรณ์เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะทุกคนมาเดี๋ยวตามไปดูกันเลยอันนี้เป็นสีผมสีเดิมนะทุกคนมาจะออกประกายทองนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีมันจะออกมาเป็นยังไงนะหลังจากย้อมเสร็จเปลี่ยนเสื้อมาละพร้อมแล้วเต็มที่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากเบอร์ A31 ก่อนนะเบอร์ A31 เราจะใส่ไปทั้งหลอดเลยนะทุกคนก็ตามด้วยเบอร์ A41 ส่วนเบอร์ A41 นะทุกคนที่เป็นสีน้ำเงินนะเราจะใส่ไปแค่แบบใส่แบบนิดเดียวจริงๆอ่ะนิดเดียวใส่แบบเหมือนแกล้งอ่ะใส่แบบว่าใส่หรือเปล่าเราจะใช้แค่ส่วนของน้ำยาย้อมผมนะตัว Developer เราจะไม่ได้ใช้นะใส่แค่นี้ทุกคนใส่ประมาณนี้นะใส่แบบน้อยแล้วเราก็เติมน้ำเปล่าเข้าไปนิดนึงนะให้มันแบบว่ามีการแบบนิดนึงอะทุกคนให้มันแบบว่าไม่ข้นจนเกินไปอะทุกคนมันจะช่วยให้เวลาเราลงบนเส้นผมแล้วมันเกลี่ยง่ายขึ้นนะ
อย่างผมของเวิร์ดเนี่ยมันจะมีตรงส่วนที่เป็นสีดำก็คือตรงช่วงข้างใต้ที่มันเป็นตรงลงมาเนี่ยมันจะเป็นสีดำนะเบิร์ดก็จะไม่ลงสีตรงนี้นะเพราะว่าเบิร์ดอยากให้มันเป็นสีดำคงไว้นะแต่ข้างบนเนี่ยก็คือเราจะย้อมแต่แค่ข้างบนนะแล้วก็ไล่ให้มันเป็นเกรเดียนต์ลงมาแบบนี้ให้มันมาหยุดแค่ตรงแถวๆนี้นะข้างบนมันก็จะเป็นสีข้างล่างก็จะเป็นสีดำทุกคนตอนนี้เราก็ย้อมผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะทิ้งเอาไว้ประมาณสัก20 นาทีนะตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่มกับ10 นาทีเดี๋ยว1 ทุ่ม 30 นาทีแล้วก็จะไปล้างผมกันนะอันนี้คือบอกตัวเองระหว่างนี้เราก็หาอะไรทำทุกคนวันนี้มีพัสดุมาส่งด้วยเดี๋ยวเรามาแกะให้ทุกคนดูดีกว่าว่าเราสั่งซื้ออะไรมานะเราสั่งซื้อนี้มาทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแผ่นกรองที่เอาไว้ติดกับหน้ากากอนามัยอ่ะมันจะทำให้เราหายใจสะดวกขึ้นแล้วก็ช่วยป้องกันได้มากยิ่งขึ้นนะเราติดใจเราก็เลยสั่งซื้อมาอีก2 ซองนะทุกคนอันนี้สั่งจากใน Shopee นะถ้าทุกคนแบบอยากรู้ว่ามันคืออะไรก็ตามไปได้ที่ลิงก์นี้นะเราเคยทำรีวิวไว้แล้วว่ามันใช้แล้วเป็นยังไงบ้างเมาส์เพลินทุกคนนี่เราลืมไปอย่างหนึ่งต้องใส่ถุงพลาสติกแบบนี้ด้วยนะทุกคนเวลาเราย้อมผมอะใส่ตามนี้นะทุกคนแล้วก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยที่เราต้องใส่ถุงพลาสติกแบบนี้ทุกคนเพราะว่ามันจะช่วยให้การทำงานของพวกสารเคมีที่มันมีการระเหยขึ้นไปอ่ะมันจะเหมือนกับอบไม่ให้มันไปไหนอ่ะแล้วมันก็จะทำงานได้ดีมากกว่าเราปล่อยให้มันระเหยขึ้นไปเนาะคือแบบเราทำแบบนี้ทุกคนทุกครั้งที่เราย้อมผมมันก็ออกมาแบบสีสม่ำเสมอกันตลอดเลยอะไม่แบบเป็นกระดำกระด่างอะเราคิดว่าวิธีการเนี่ยมันน่าจะมีผลมากๆเลยนะต่อการที่ทำให้เส้นผมอะมันสีเท่ากันทั้งหมดทั้งหัวอันนี้อร่อยมากทุกคนไอติมรสคิดแคทตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปล้างผมก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราล้างผมแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้แผ่นสำรองหรือเปล่านะทุกคนเราไปเป่าผมแล้วก็ร้อยผมแห้งเรียบร้อยแล้วนะสีก็จะออกมาประมาณนี้นะสีมันก็จะออกมาประมาณนี้นะคือมองในกล้องอ่ะมันจะดูมืดๆนะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวจริงมันจะดูแบบเป็นสีที่สว่างกว่าในกล้องอ่ะสีของจริงก็โอเคนะทุกคนมันจะได้เป็นสีแบบออกแนวน้ำตาลเขียวออกเทาๆหม่นๆนิดๆถือว่าเป็นสีที่สวยเลยนะเราคงไม่ได้ใช้แผ่นสำรองอะไรทุกคนเพราะว่ามันก็โอเคแล้วนะ